ในยามเช้าของฤดูแล้งแสงแดดที่ส่องลงมากระทบกับผืนดินทำให้เกิดหมอกลอยคลุ้งไปทั่วทิวเขาพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินทางเข้าไปในป่าลึกเพื่อมุ่งหมายปฏิบัติธรรมตามทางสายธรรมชาติป่าที่ท่านเลือกเป็นที่พำนักในครั้งนี้เป็นป่าดงดิบที่ห่างไกลจากหมู่บ้านและผู้คนเป็นดินแดนที่มีเงามืดของต้นไม้ใหญ่โอบล้อมไปทั่วและแน่นอนว่ามันต้องมีบางสิ่งที่แฝงตัวอยู่ในความเงียบสงัดนั้นพระวิรัติเป็นพระสงฆ์ที่เพิ่งบวชใหม่หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่ายังอ่อนพรรษาแต่ท่านนั้นกลับมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาและการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมากโดยท่านได้เลือกป่าลึกแห่งนี้เป็นที่ฝึกจิตเพื่อหลุดพ้นจากกิเลสท่านปฏิบัติตนตามธุดงควัตรเช่นเดียวกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่เก่าก่อนเพื่อหลอมรวมกับความเงียบสงบที่ป่าแห่งนี้มีให้แต่ทว่าในค่ำคืนนั้นเงียบสงบนั้นจู่ๆเสียงจิ้งหรีดเลไลก็พากันหยุดเงียบไปพร้อมกันจนทำให้พระวิรัติลืมตาขึ้นแล้วหันไปมองรอบตัวซึ่งก็ไม่พบอะไรนอกจากเสียงลมพัดแผ่วๆที่เหมือนกับเสียงกระซิบเบาๆดังอยู่ข้างหูด้วยความกลัวท่านจึงหลับตาลงเร่งภาวนาต่อไปแต่ความรู้สึกไม่สบายใจกลับยิ่งเพิ่มมากขึ้นกลิ่นอับชื้นของป่ากลายเป็นหมอกบางๆลอยมาและในขณะนั้นเองท่านก็ได้ยินเสียงฝีเท้าลอยมาไกลๆและสุดท้ายเสียงฝีเท้าก็มาหยุดอยู่ใกล้กับท่านพระวิรัติจึงลืมตาขึ้นดูก็ถึงกับต้องผงะไปเพราะเบื้องหน้าท่านนั้นคือสิ่งมีชีวิตที่ท่านไม่เคยรู้จักมันมีลักษณะคล้ายคนที่ร่างกายสู้ผอมแต่ทว่ากลับดูแข็งแรงผมเผ้ากระเซาะกระเซิงไม่สวมเสื้อผ้าเนื้อตัวสีเขียวเหมือนกับกิ้งก่าจนดูกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมดวงตาสีแดงกลมโตเล็บดำยาวแหลมถูกกางขึ้นพร้อมกับตะปบลงไปที่พระวิรัติเสียงร้องของพระวิรัติดังขึ้นชั่วขณะก่อนที่จะเงียบหายไปผีป่าผู้หิวโหยกัดกรามแหลมคมลงไปที่คอของท่านดวงตาของผีป่าฉายแสงสีแดงเรืองรองในความมืดขณะที่มันฉีกร่างของพระวิรัติออกเป็นชิ้นๆและกลืนกินทุกสิ่งไปในยามเช้าที่หมอกยังคงปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้านลานแจ้งนั่งอยู่ข้างกองไฟในบ้านไม้หลังเล็กของเขาเพื่อใช้เปลวไฟพัดคลายความหนาวเย็นแต่แล้วก็มีเสียงฝีเท้าของผู้หนึ่งเดินมาหยุดข้างๆกับพลานแจ้งพลานแจ้งข้ามีเรื่องที่ต้องการความช่วยเหลือจากเองพลานแจ้งเงยหน้าขึ้นมาจากกองไฟมองไปยังผู้ใหญ่บ้านที่ยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดยามเช้าสีหน้าของเขาจริงจังและดูเครียดเล็กน้อยถ้าจะมายืมเงินน่ะไปป้ายหน้าเลยนะผู้ใหญ่บ้าเอ็งเห็นข้าเป็นคนยังไงวะว่าแต่สัก200ก็ไม่มีเหรอจะตบมุกกันอีกนานไหมเข้าเรื่องเลยดีกว่านะผู้ใหญ่หยอกนะเข้าเรื่องเลยแล้วกันมีพระรูปหนึ่งหายตัวไปในป่าท่านเดินธุดงค์ไปปฏิบัติธรรมในป่าลึกแล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อพลานแจ้งได้ฟังเรื่องราวจากผู้ใหญ่บ้านก็มีสีหน้าวิตกกังวลอย่างชัดเจนตนเองเคยได้ยินเรื่องลึกลับเกี่ยวกับป่าลึกนี้มาก่อนแต่ว่าป่าแห่งนี้นั้นเป็นที่อาศัยของผีป่าและสิ่งลึกลับที่ไม่อาจอธิบายได้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วมากมายของตนทำให้พลานแจ้งรู้ดีว่าไม่ใช่แค่สัตว์ป่าดุร้ายเท่านั้นที่ตนจะต้องเผชิญผู้ใหญ่พระท่านหายไปนานเท่าไหร่แล้ว5 วันญาติท่านในข้ามาหาคนช่วยที่ข้านึกขึ้นได้ก็มีแต่เองคนเดียวนี่แหละพลานแจ้งพยักหน้าแต่ก็ยังไม่ได้ตอบรับคำของผู้ใหญ่บ้านเพราะตนแน่ใจว่าการหายตัวไปแบบนี้ไม่ใช่แค่เกิดขึ้นรายแรกแม้แต่พลานชำนาญป่าคนอื่นๆที่เข้าไปในป่าแห่งนั้นก็ยังไม่เคยมีใครกลับออกมาสักรายซึ่งเดาได้ไม่ยากเลยว่ามันต้องมีเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องแน่ๆผมขอปฏิเสธป่านั้นมันอันตรายเกินไปบอกญาติเขาให้ทำใจเถอะ
50,000ไม่ว่าจะได้กลับมาแบบมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตามผู้ใหญ่เห็นฉันเป็นพวกหน้าเงินหรือยังไง60,000ผู้ใหญ่ไปบอกญาติเขาให้ทีว่าผมจะทำเต็มที่แต่ขอมัดจำก่อนสัก30,000ได้ไหมแล้วพลานแจ้งก็ออกเดินทางไปยังป่าแห่งนั้นในทันทีซึ่งป่าแห่งนั้นตนเคยไปล่าสัตว์มาหลายครั้งแล้วแต่ครั้งนี้นั้นมันไม่ใช่แค่การล่าสัตว์ธรรมดาแต่มันเป็นการตามหาชีวิตที่หายไปที่สำคัญตนต้องเผชิญกับความลับที่ซ่อนอยู่ในป่าแห่งนั้นพลานแจ้งก้าวเท้าเข้าป่าลึกด้วยความมั่นใจในฝีมือและประสบการณ์ของตัวเองแม้จะรู้ว่าป่านี้เต็มไปด้วยความลึกลับและสิ่งที่อันตรายเกินกว่าจะคาดเดาได้แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นเขาต้องไปให้ถึงเพื่อหาความจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของพระวิรัติภายในป่าที่แสงแดดไม่สามารถทะลุผ่านได้ผืนป่าในวันนี้เงียบวังเวงผิดปกติยิ่งนักเสียงที่ได้ยินคือเสียงลมหายใจของตัวเองและเสียงฝีเท้าที่เหยียบย่ำลงไปบนพื้นดินที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งเมื่อเดินไปได้สักพักพลานแจ้งก็เริ่มรู้สึกถึงความแปลกประหลาดของผืนป่าแห่งนี้คงเป็นแถวๆนี้แหละที่พระท่านหายตัวไปพลานแจ้งจึงขัดห้างขึ้นมาอย่างง่ายๆอย่างน้อยก็ยังปลอดภัยกว่าพักอยู่ด้านล่างเสียงกลับแกลบก็ดังขึ้นรอบๆห้างพอดีกับมีสายลมพัดโชยเอากลิ่นเฉพาะตัวของมันเข้ามากระทบกับจมูกของพลานแจ้งทำให้จอมพลานแห่งป่าใหญ่รู้ได้เลยว่ามันคือหมีแม้ว่าจะยังไม่เห็นตัวของมันก็ตามกลิ่นนี้ไม่ผิดแน่ๆมันคือหมีตัวผู้อายุไม่ต่ำกว่า10 ปีน้ำหนักราวๆ300 กิโลเห็นจะได้รู้สึกว่าขาหลังด้านซ้ายจะบาดเจ็บด้วยทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามดังก้องไปทั่วป่าดังหนักและชัดเจนมากๆตอกย้ำให้รู้ว่าสิ่งที่พลานแจ้งได้กลิ่นนั้นมันคือหมีจริงๆและตอนนี้มันก็กำลังวิ่งตรงเข้ามาทางตนอย่างรวดเร็วลักษณะท่าทางของมันนั้นพร้อมโจมตีได้ทุกเมื่อดีนะที่เราขัดห้างเอาไว้ยังไงมันก็ปีนขึ้นมาไม่ได้หรอกแม้พรานแจ้งจะพกปืนมาด้วยแต่ในวันนี้เขาไม่ได้ตั้งใจมาล่าสัตว์ใดๆจึงเลือกที่จะอยู่เงียบๆรอให้หมีตัวนั้นสงบลงแทนหมีตัวใหญ่ยืนจ้องมองพรานแจ้งอย่างไม่ละสายตาและสุดท้ายเจ้าหมีตัวนั้นก็เลือกที่จะเดินจากไปไปได้ก็ดีถือว่าวันนี้ชะตาเองยังไม่ถึงคาดถ้ามาเจอกับข้าในวันอื่นแล้วก็แม้แต่กระดูกก็จะไม่ให้เหลือพรานแจ้งบ่นงึมงำล้าวกับหมีกินผึ้งแต่ในขณะที่หมีกำลังเดินจากไปมันก็หันกลับมามองพรานแจ้งที่อยู่บนห้างอีกครั้งก่อนที่จะพุ่งกระโจนออกไปด้วยความเร็วแล้วก็ใช้ตัวของมันนั้นชนกับต้นไม้ที่พรานแจ้งขัดห้างเอาไว้อย่างแรงทำให้ต้นไม้สั่นสะเทือนจนห้างที่พรานแจ้งนั่งอยู่นั้นสั่นไหวไปมาเฮ้ยอะไรของมันวะสงสัยอยากตายมึงบังคับกูเองนะจากประสบการณ์การต่อสู้ในป่าหลายครั้งพรานแจ้งจึงรู้ดีว่าหากตนไม่สังหารหมีตัวนี้มันก็จะไม่ยอมเลิกลาแน่นอนจึงตัดสินใจคว้าเจ้าออตโทมัสออกมาแล้วก็จ่อเล็งไปที่หมียักษ์ตัวนั้นออตโทมัสลูกพ่อแผดร้องให้มันดังก้องป่าไปเลยลูกแล้วพลานแจ้งก็เหนี่ยวไกออกไปยังไม่ลังเลเสียงกระลักจากนกสับดังสนั่นแต่กลับไม่มีเสียงของดินปืนระเบิดออกมาจากปลายกระบอกพลานแจ้งจึงเหนี่ยวไกยิงออกไปอีกครั้งแต่ก็ยังคงเป็นเช่นเดิมเวละลืมโหลดกระสุนอยู่ไหนในระหว่างที่พลานแจ้งกำลังหากระสุนอยู่นั้นก็พลานนึกขึ้นได้ว่าตอนที่ตนเตรียมของเข้าป่านั้นตนได้เอากระสุนวางไว้หลังตู้เย็นที่บ้านแล้วมัวไปหยิบปืนด้วยความรีบร้อน
จึงทำให้ตนนั้นลืมกระสุนที่วางเอาไว้ไอ้บ้าเอ้ยยิ่งแกยิ่งสมองเลอะเลือนนี่ข้าแบกแต่ปืนเปล่าๆเข้าป่าแล้ววะเนี่ยพลานแจ้งสะทบด่าตัวเองไม่หยุดแต่เจ้าหมียักษ์นั้นมันก็ไม่ได้หยุดตามมันยังคงพุ่งเข้ามาเอาตัวกระแทกกับต้นไม้ไม่หยุดทำให้ห้างที่ขัดไว้นั้นเริ่มปลิแตกออกมาไม่ละไอ้หมีเวนนี่ก็ดันฉลาดซะด้วยใช่ในเป้เรามีของดีอยู่นี่วะแล้วพลานแจ้งก็ล้วงมือเข้าไปในเป้หยิบของดีของแกออกมาแล้วก็ชูขึ้นทันใดนั้นหมียักษ์ก็ถึงกับต้องหยุดชะงักลงทันทีเป็นยังไงล่ะเจอของดีของข้าเข้าไปถึงกับงะจังงังไปเลยเหรอว่าเจ้าหมียักษ์กลับยังคงจ้องมองพลานแจ้งด้วยสายตาคมกริบพร้อมกับคำรามเสียงต่ำไม่ยอมขยับไปไหนพลานแจ้งจึงตัดสินใจเคลื่องของดีที่ถืออยู่ไปอีกทางหนึ่งทันทีแล้วทันใดนั้นเจ้าหมีที่เหมือนถูกสะกดด้วยมนต์บางอย่างก็วิ่งตามไปอย่างรวดเร็วจนหายลับไปจากสายตาไม่เหลียวหลังกลับมาอีกเลยฮ่าฮ่าฮ่าดีนะที่พกติดตัวมาด้วยว่าแต่ก็เสียได้เหมือนกันน้ำผึ้งเดือน5 ขวดนั้นน่ะไม่ได้หาได้ง่ายๆเสียด้วยหลังจากเหตุการณ์ทุกอย่างสงบลงความมืดก็เคลื่อนเข้ามาปกคลุมพื้นป่าแต่แล้วจู่ๆพลานแจ้งก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนเสียงพึมพำที่ดังมาจากที่ไหนสักแห่งในป่าแล้วร่างของพระธุดงค์รูปหนึ่งที่พลานแจ้งกำลังตามหาก็ปรากฏขึ้นตรงหน้านั่นพระวิรัตินี่เจอตัวจนได้ท่านเป็นอะไรหรือเปล่าข้าอยู่ข้างบนนี้พลานแจ้งตะโกนลงมาจากห้างด้วยความดีใจที่จู่ๆพระวิรัติก็เดินออกมาเองทำให้ตนนั้นไม่ต้องไปหาให้เหนื่อยแรงแต่เมื่อพระวิรัติเดินเข้ามาใกล้ๆพลานแจ้งก็สังเกตได้ถึงความผิดปกติอะไรบางอย่างประการแรกท่าทางการเดินของท่านแปลกไปไม่เหมือนกับการเดินของคนธรรมดาปกติและเมื่อมองไปยังใบหน้านั้นก็ดูบิดเบี้ยวแสดงถึงความเจ็บปวดส่วนแววตานั้นกลับไม่มีแววของชีวิตอีกต่อไปแล้วพระวิรัติก็แงนหน้าขึ้นมองพลานแจ้งพร้อมกับพูดขึ้นว่าท่านพลานมาตามหาอาตมาหรือลงมาสิอาตมาปีนขึ้นไปไม่ไหวหรอกพระวิรัติพูดด้วยเสียงแหบพร่าแต่ก็แฝงไปด้วยความชวนเชื่อพลานแจ้งขมวดคิ้วและรู้สึกถึงสิ่งที่ไม่คุ้นเคยในเสียงนั้นเพราะมันทั้งก้องและกังวานและแหบพร่าในคราเดียวกันอาตมาข้าก็ลงไปไม่ได้เช่นกันถ้ายังไม่รุ่งสางพระวิรัติยิ้มออกมาแต่รอยยิ้มนั้นกลับบิดเบี้ยวเกินกว่าที่จะเป็นพระสงฆ์ทั่วไปแล้วดวงตาของท่านก็ปิดลงชั่วขณะและเมื่อเปิดออกอีกครั้งกลับปรากฏแววตาสีแดงที่เหลืองรองขึ้นมาท่านพลานอย่ากลัวไปเลยรีบลงมาเถอะเราจะได้กลับหมู่บ้านกันพลานแจ้งเห็นดังนั้นก็รู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่ไปทั่วล่างเขารู้ดีว่าไม่ควรเชื่อในสิ่งที่เห็นหรือว่าได้ยินในป่าแห่งนี้เรื่องลึกลับเกี่ยวกับผีป่าหลายอย่างก็ปรากฏขึ้นในหัวว่ามันมักจะมาหลอกล่อเหยื่อให้ลงมาจากที่ปลอดภัยเพื่อให้พลานป่าที่หลงเชื่อกลายเป็นเหยื่อของมันโอ้โหตาแดงขนาดนี้ข้าลงไปก็คงโง่เต็มทนแล้วละทุยอย่ามาหลอกข้าซะให้ยากเลยพระวิรัติพยายามยิ้มออกมาอีกครั้งดวงตาของท่านฉายแสงสีแดงเรืองรองในความมืดพร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆแต่มันเหมือนกับจะดังก้องออกมาจากทุกทิศทุกทางเอ็งพลาดแล้วดันเผลอถมน้ำลายลงมาจากห้างทีนี้ก็เสร็จข้าละพลานแจ้งได้ยินดังนั้นความกลัวก็พุ่งเข้ากระทบกับจิตใจในทันทีอดที่จะโทษตัวเองที่เผลอเลอไม่ได้
ทันใดนั้นผีป่าในร่างพลาวิรัตก็พุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วก็กระโจนขึ้นมาบนห้างในทันทีแต่พลานแจ้งก็เตรียมพร้อมรับกับสถานการณ์เอาไว้แล้วจึงรีบดึงเอามีดหมอขึ้นมาถือเอาไว้มาเข้ามาเลยดวงตาแดงกล่ำเต็มไปด้วยความหิวโหยลอยคว้างอยู่ในอากาศไม่นานนักมันก็ขึ้นมาอยู่บนห้างเดียวกับพลานแจ้งร่างของพระวิรัติขู่คำรามก้องพร้อมกับตะโปนไปที่พลานแจ้งในทันทีแต่พลานแจ้งก็ว่องไวไม่ใช่เล่นเขาโยกหลบเพียงนิดเดียวก็ทำให้กรงเล็บนั้นวืดผ่านหัวไปและในจังหวะนี้เขาก็ใช้มีดหมอฟาดไปที่ร่างของพระวิรัติเสียงของมีดกระทบกับร่างนั้นดังขึ้นแต่ผีป่าก็ไม่สะทกสะท้านเหมือนกับที่พลานแจ้งคิด นี่หมอทำอะไรมันไม่ได้อย่างนั้นหรือพลานแจ้งถึงกับต้องหยิบมีดหมอขึ้นมาดูเพราะในทุกครั้งมีดหมอเล่มนี้ก็ไม่เคยทำให้ตนผิดหวังแต่เมื่อเห็นมีดในมือของตนนั้นพลานแจ้งก็ถึงกับใจลนไปอยู่ที่ตะตุ่มเพราะว่ามันคือมีดอิโต้ที่ตนเอาไว้สับหมูอยู่ที่บ้านนั่นเองเฮ้ยหยิบผิดเล่มเดี๋ยวก่อนข้าขอเวลานอกแป๊บอยู่นี่เองมาเข้ามาไหมแล้วพลานแจ้งก็หยิบมีดหมอเล่มจริงขึ้นมาประกายความศักดิ์สิทธิ์ส่องสว่างไปทั่วแล้วพลานแจ้งก็ตวัดฟันออกไปอีกครั้งด้วยความรวดเร็วประกายแสงแห่งอำนาจเหล็กอาถรรพ์พุ่งแหวกอากาศออกไปจนไปชนกับร่างของผีป่าพระวิรัติทำเอาพระวิรัติถึงกับกระเด็นล้มลงไปนอนอยู่บนพื้นห้างเสียงร้องของผีป่าดังก้องไปทั่วป่าทำให้พลานแจ้งถึงกับต้องเอามือขึ้นมาปิดหูด้วยความเจ็บปวดแล้วร่างของพระวิรัติก็ดิ้นทุรนทุรายด้วยความทรมานอยู่กับพื้นก่อนที่จะแตกสลายกลายเป็นฝุ่นผงไปพลานแจ้งเห็นดังนั้นก็ถึงกับเข้าซุดลงไปทันทีน้ำตาไหลพรากออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวแต่มันกลับไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจแต่อย่างใดเพราะแท้จริงแล้วมันคือน้ำตาแห่งความเสียดายต่างหากโธ่ไม่นะเงิน60,000ของฉันสลายไปหมดแล้ว